ากที่คราวที่แล้วได้สอนแพทเทิร์นการดีดแบบนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็แอบบอกชุดคอร์ดที่สามารถเล่นเป็นเพลงหยุดได้วันนี้นะคะก็จะมาสอนเล่นเพลงหยุดแบบเต็มๆนะคะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4ส่วนนะคะคือส่วนอินโทรแล้วก็ส่วนเนื้อร้องตอนแรกท่อนแยกแล้วก็ท่อนฮุกนะคะโอเคเรามาเริ่มกันที่อินโทรก่อนเลยแล้วกันนะคะวิธีการเล่นอินโทรมันจะเป็นประมาณนี้นะคะวิธีการก็คือกดนิ้วชี้นะคะไปที่เฟสที่2สายที่3แล้วก็ดีดโน้ตต่อมาก็คือสาย2สาย2ไม่ต้องกดอะไรโน้ตที่3ที่ยินเมื่อกี้ก็คือเฟสที่3นะคะสายที่2มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็กลับมาเป็นสายปล่อยของเส้นที่2อีกครั้งอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วโน้ตที่4ก็คือเป็นคอร์ด C major 7เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นแบบนี้นะคะต่อมาเล่นคล้ายๆแบบเดิมก็คือเฟสที่2สายที่3แล้วก็สายปล่อยของสายที่2นะคะแล้วก็เฟสที่3สายที่2แล้วก็ท่าหมดก็คือคอร์ด B minor 7นะคะโอเคทวนอีกครั้งหนึ่งอินโทรมาครึ่งทางแล้วต่อมานะคะก็มาที่สายปล่อยสายล่างสุดนะคะสายปล่อยสายล่างสุดแล้วก็เฟสที่2สายล่างสุดเหมือนกันแล้วก็ปล่อยอีกครั้งแล้วก็เล่นแบบนี้ปล่อยหมดเลยนะคะอีกที่หนึ่งซ้ำลองทวนตั้งแต่แรกสายล่างสุดปล่อยหมดเลยต่อมานะคะก็สายที่สองแล้วก็สายที่หนึ่งโดยไม่ต้องกดอะไรนะคะหลังจากที่เราดีดคอร์ดที่ปล่อยหมดเนี่ยก็คือคอร์ด A minor 7นะคะก็อีกที่หนึ่งปล่อยแล้วก็สายจากนั้นก็จับคอร์ดที่เรียกว่า D7 นะคะก็คือท่าหมดแล้วก็กดนิ้วกลางไปที่เฟสที่3ก็คือเหมือนเราจับคอร์ดทับหมดเลยของเรานะคะ B minor 7แต่ว่าเพิ่มตรงนี้มาด้วยเล่นที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนมาจับคอร์ดชุดนี้นะคะที่เป็นทับ3นิ้วล่างนะคะก็คือ G major 7นะคะลองดูนะคะชุดสุดท้ายคือเล่นแบบนี้ลองทวนดูตั้งแต่แรกช้าๆนะคะอ
ค่ะก็เล่นแบบเมื่อกี้ไป2รอบนะคะก็จะได้อินโทรเพลงหยุดแล้วทีนี้ต่อมาเรามาเข้าเนื้อร้องที่เป็นท่อนแรกที่เป็นฉันนั่งยิ้มลำพังนะคะคราวที่แล้วที่สอนไปที่เป็นแพทเทิร์นแบบง่ายๆก็คือนิ้วเดียวทำหมดเลยปล่อยหมดเลยแล้วก็3นิ้วแต่ทีนี้ในเพลงจริงเนี่ยอันนี้มันเป็นแบบปัดทอนไปคอร์ดหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะเล่นทุกคอร์ดให้มันเต็มห้องทีนี้จริงๆแล้วมันมีอีกคอร์ดหนึ่งนะคะจริงๆเราต้องเล่นแบบนี้คอร์ดนะคะตอนแรกลงขึ้นขึ้นลงถ้าหมดลงขึ้นขึ้นลงปล่อยหมดลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงมันมีคอร์ดเพิ่มมาคอร์ดหนึ่งคือคอร์ด D7 นะคะคือจับแบบนี้จับถ้าเป็ดที่2หมดเลยแล้วก็ใส่นิ้วกลางไปที่สายล่างสุดเฟสที่3นะคะมันจะแบ่งกันอย่างละครึ่งห้องก็คือปล่อยหมดเลยนะลงขึ้นขึ้นลงอีกที่หนึ่งลงขึ้นขึ้นลงโอเคทวนอีกที่หนึ่งนะคะตั้งแต่แรก4ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็3นิ้วทีนี้เราก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆทันกันไหมนะคะตรงนี้อาจจะสับสนกันนิดนึงลองฝึกให้คล่องนะคะก็คือตอนปล่อยหมดลงขึ้นขึ้นลงนี้ใช่ไหมคะเราแค่ใส่คอร์ด D7 มากลายเป็นลงขึ้นขึ้นลงดีดลง2ครั้งแล้วก็ทาบคอร์ด D7 เข้ามาเลยเล่นอย่างนี้ทวนไป2รอบแล้วก็จะได้ท่อนฉันนั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังของเพลงหยุดนี้นะคะซึ่งเพลงหยุดเนี่ยท่อนที่ร้องฉันนั่งยิ้มลำพังกับท่อนฮุกก็คือหยุดชีวิตเล่นเหมือนกันเดะเลยนะคะก็เราลองมาเล่นช้าๆพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะจำไว้ว่าท่อนร้องท่อนแรกฉันนั่งยิ้มลำพังกับท่อนฮุกเล่นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นฝึกมันจะมีช่วงยากแค่ตรงครึ่งห้องเนี่ยนิดเดียวนะคะเราก็จะสามารถเล่นได้เกือบทั้งเพลงละโอเคลองอีกทีนึงนะคะลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงจับนิ้วเดียวทับหมดเลยท่อนต่อมานะคะคือท่อนที่ร้องว่าฉันอยากจะหยุดเวลานี้นะคะจะเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะเปลี่ยนคอร์ดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือคอร์ด E minor 7วิธีการจับ E minor 7คือกดนิ้วชี้ลงไปที่สาย3ช่องที่2แล้วก็นิ้วกลางลงไปที่สาย1สายล่างสุดนะคะช่องที่2กันโอเคเสียงก็จะเป็นแบบนี้ลองเล่นดูว่าเสียงเหมือนกันหรือเปล่านะคะวิธีการดีดก็เหมือนท่อนอื่นๆเลยก็คือดีดลงขึ้นขึ้นลงนะคะจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนคอร์ดเป็น A7 วิธีการจับ A7 ก็คือเลื่อนนิ้วชี้
จากที่กดเนี่ยจากที่เรากด E minor 7เมื่อกี้อยู่แบบนี้นะคะเราก็จะจับนิ้วชี้นิ้วเดียวแล้วเลื่อนมาที่สายที่3ช่องที่1เสียงเป็นแบบนี้ท่อนแยกของเพลงหยุดนะคะก็จะมีแค่2คอร์ดนี้เราก็จะเล่นสลับกันไปแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะวิธีการเล่นก็แค่2คอร์ดนี้เองก็จะเป็นท่อนแยกของเพลงหยุดแล้วนะคะที่ร้องว่าฉันอยากจะหยุดเวลานี้ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามานะคะแต่ว่าตอนจบของท่อนแยกเนี่ยเราจะเพิ่มคอร์ด D7 เข้าไปนะคะ D7 ก็คือทาบหมดเฟสที่2แล้วก็กดนิ้วกลางไปที่ช่องที่3ของสายล่างสุดโอเคลองร้องในใจดูนะคะแล้วก็เล่นพร้อมกันตรงท่อนที่ท่อนแยกนะคะฉันอยากจะหยุดเวลานี้ลองดูกันนะคะว่ามันต่ำร้องไม่ได้เปลี่ยนเป็น D7D7 เนี่ยเล่น2รอบตอนท่อนอื่นเนี่ยเราเล่นแค่คอร์ดละ1รอบนะคะ1รอบก็คือลงขึ้นลงเปลี่ยนลงขึ้นลงแต่พอเป็น D7 มันจะลงที่คำว่ากล้าจะเปิดหัวใจพอดีเราจะเล่น2รอบเพื่อที่จะส่งเข้าท่อนฮุกที่จะเล่นแบบเดิมจับนิ้วเดียวทาบหมดเลยเหมือนเดิมนะคะลองทวนอีกทีนึงตรงฉันอยากจะหยุดเวลานี้นะคะก็จะเป็น E minor 7เลื่อนนิ้วมาเนี่ยค่ะสลับกันไปสลับกันมานั้นกล้าจะเปิดหัวใจสองรอบแล้วก็นะคะก็เพลงนี้ก็จะมีแค่นี้เองนะคะคอร์ดทั้งหมดนะคะยังไงลองฝึกฝนกันดูนี้เป็นวิธีการเล่นแบบรวบลัดนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าคราวหน้านะคะเราอาจจะมีเพลงที่ง่ายกว่านี้แล้วก็เป็นคอร์ดที่จับง่ายกว่านี้แล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนนิ้วอาจจะยังไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าเพลงนี้จะทาบเยอะเขาจะทาบเยอะแต่ว่าพอดีเห็นว่ามันเล่นอยู่ในบริเวณเดียวกันเฟส2หมดเลยอะไรเงี้ยน่าจะเปลี่ยนง่ายหน่อยแต่อาจจะใช้แรงกดเยอะคราวหน้าอาจจะหาเพลงที่ใช้พลังในการจับน้อยกว่านี้นะคะแต่ว่าวิธีการเปลี่ยนคอร์ดอาจจะมีสเต็ปที่ยากขึ้นกว่านี้นิดนึงก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันแล้วก็ถ้าอยากเล่นเพลงอะไรเป็นพิเศษนะคะก็ขอเข้ามาได้โอเควันนี้ก็ลองฝึกฝนดูนะคะถ้าติดปัญหาอะไรตรงไหนก็ถามมาได้ค่ะไปละค่ะ